งานเลยจะกลับเนี่ยดูใช่ไหม บอกไว้ก่อน ตามมาเร็วตามมา พระองค์สาวมาแล้วพี่เจ้าค่ะ ขึ้นมาไอ้นั่งฝั่งนี้ไม่ได้ที่กับที่เจ้าสาวนั่งขวาแต่พี่จะทันก่อนเร็วยื่นมือมาวางไว้มือเดี๋ยวคอยจะลดน้ำหนักไปแต่ที่ยิ้มอุ้ยไปไกลด้วยเนี่ยบิ๊กไม่สบายนะนี่ให้ใครหายผมเป็นนั่งทำไมเป็นที่ของเขา นั่งไงเนี่ยสนุกนะใครแต่งเนี่ย พระองค์ท่านมาแต่ทำให้ดูเฉย สาวทดสอบนะ แล้วสาวอะไรเราก็หายหน่อยม้วนเราไม่หายเพราะเราไม่เคยใช่ไหมล่ะพ่อกับแม่เราก็ไม่เคยดูเราไม่เคยเราก็อายปิดหน้าปิดนี่มองนู่นมองนี่แล้วก็ดูบอกมาไม่ใช่อะไรนะเขาคุยอะไรกันเนี่ยคือแต่จะเรื่องปิดสถานที่เจ้าสาวเจ้าบ่าวเรียบร้อยตอนพิธีเรียบร้อยไปเอาสังมาเอาสังทิ้งนี่ก็ได้เอาสังมาแปลมาเลยโอเคกูใช้มึงเนี่ยมึงเดินอยู่ข้างในเนี่ยมึงแทนที่มึงจะเดินมึงไปหยิบไม้มึงไปเอาสังมาไปเอาเมื่อไปแล้วกูเหนื่อยกูไม่ไอ้หงายมึงขี้เกียจอีกแล้วกูเดินทั้งคืนแล้วเนี่ยไม่สบาย นี่แหละคนนี้ไง คนไหนเขาจะเคยดูเฮ้ยแบบร้อยเราดูได้เมื่อกี้นะรีบเล่นหมดเลยเขาดักมุกเราเดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นปากตัวกระจอกผมใช้ไปเอาพระสังเอาพระสังมาไปชื่ออะไรชื่อมังช่วยไงชื่อมังช่วยไม่ช่วยตามส้นตีนอะไรนางขำแม่เขาเนี่ยเอาพระสังนี่ของเขาเลยนะพระสังนี่ทางการหายไปแล้วมึงนะพระสังจะมาไม่ได้เฮ้ยทำไมอ่ะพระสังติดฉันเพลนใช่ป่ะว่าใช่มุกเนี่ยมีเคยเล่นไปจับพระสังมาไม่ได้ว่ะทำไมติดฉันเพลนขับมุกอย่างนี้ไม่ขับไม่ใช่ไอ้สังทองสังทองอ่ะสังทองพี่เคยครับดูลิเกปั๊บก็ดีอ่ะเอาโทรศัพท์หาเมียตลอดสังทองมาไม่ได้ป่ะทำไมอ่ะมันจบจากช่อง7มันฉายช่องอะไรต่อไม่รู้โอ้โหจะบ้าหรือเปล่าเนี่ยบ้าเลยไม่ใช่ไอ้เนี่ยหอยสังอ่ะอ๋อหอยสังจะเป่ากันเมื่อยแล้วนะมึงจะชวนเขาคุยกันเลยเรานั่งขำกันมีความสุขไปนะปัดโถโอ้โหขวดน้ำมาเลยขวดน้ำหอยสังอ่ะที่เป็นประดับเพชรอยู่ข้างหลังเนี่ยโดนน้ำจะบาดโอ้โหที่เกศรามเอาขวดมาเป็นหอยสังดูบ้าอายเขาไม่เนี่ยจะได้เรื่องอะไรกันใครอันนี้ใช้ได้เมื่ออันเดิมเนี่ยเอานี้เลยมีเวลาเล่นชอบฝืดๆนะแต่ขอดีค่ะพระเจ้าค่ะตอนนี้จะเริ่มพิธีแต่งน้องสังให้กับผู้บ่าวสาวก็หม่อมมังช่อจะขอน้องสังเป็นคนแรกเลยขอดีค่ะขอให้ทั้งสองพระองค์รักกันนานๆมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองคงรักกันตลอดไปนะพระเจ้าค่ะใครหัวเราก่อนบางตีเดี๋ยวร้องให้อวยพรเอาไม่เอาอ่ะแงบบางตีโมโหลีเงียบใช่รีบร้องเลยต้องหัวร้องอีกร้องไปเถิดทั้งคู่ร้องเพลงอะไรวะตู่ประตูสวรรค์น้ำจังแล้วไม่ตีอ่ะมันบอกโมโหลีเงียบเขาพูดเนี่ยร้องดิไม่ใช่ก็คือไอ้เงียบกล่อมหอแล้วก็คือกูร้องเพลงเขาก็ตีในดนตรีนี้ไปเลยแล้วเอาไงคืนอยากให้มันคึกคืนงานแต่งงานเอาแบบคึกคืนก่อยไม่เอาเงียบเอาแบบคึกคืนให้เขาหน่อยมันคึกคืนไม่ก่อยนะ
ร้อง ไปเถิดทั้งคู่ไปสู่ประตูสวรรค์น้ำตั้งจำลงมาด้วยมือพิลังรถไทยไปสู่เดือนไทย ร้องอ่ะ อนาคตไกลแล้วมึงอะ ว่าบางครั้งเขาไม่รู้จังหวะมุกห้องเองมัน ร้องผิดเพลงแล้ว แต่มึงร้องไปเถิดทั้งคู่ไปสู่ประตูสวรรค์มึงเป็นผัวเก่าเขาเป็น หัวเก่า กูคนที่ไหนจะทุกผัวเก่า ร้องเพลง ร้องให้มันเข้าใจผิดหมดเลย ให้เขาไปเพลงอะไรก็ได้ที่เป็นเกี่ยวกับผัวเมีย เพลงเกี่ยวกับงานวิวาห์ ผัวเก่าคนนี้ แจ๋วมาก คิดพอเจ้ายังคือเก่าบ่เคยมีไป อุ้ยกระโดงไม่สบายนะ ลงไม่ได้เลยเนี่ย กระโดงไม่สบายนะ มีใครไหมมีใครไหมหมดแล้วหมดแล้ว เรียบร้อยแล้วใช่ไหมงั้นทำตามแผนไปเลยปิดประตูปิดออกมาล็อกเยียบส่งผู้หญิงสองคน อยู่ในนั้นของต่อว่าเพื่อน ให้เขาปรับเกียร์ปรับเอปรับ ใช่ ความเข้าใจกัน ปรับความเข้าใจกันไป เฮ้ยไอ้หายไปไหนอ่ะ ไอ้ไงอ่ะ เฮ้ยอยู่คนไหนบ้าง นายจะเอาไปเคยมาอยู่กับผู้หญิงสองคนเดี๋ยวเขาทำเลยเป็นถูกนักเลย ลองเรียกนี่ไอ้ไง ไง ไอ้ไง ไอ้ไงมึงเข้าไปในนั้นอ่ะเข้าไปไหมใครเมื่อ อยู่ข้างในอ่ะ เสือกขัง เข้ามาทำไมเนี่ยออกมาเปิดปุ๊บล็อกไม่โยนเหรอเราฟังเราดู จีนไปยังเนี่ย ไหนบ้างมันข้างในไปดูอีกสองนาทีโอ้โห จีนไปแล้วเนี่ย ตรงไหนอีกสองนาที ไม่มีเสียง เฮ้ยอยู่ที่ไหนอ่ะ ตายใครได้ไหมต้อง อยู่ ตาย ที่สองเล่นไลน์หน้าเวทีวะทานอะไรฮะ ฮะ โอ้ยอยู่ไหนเนี่ย กระเป๋าลึกขนาดนี้เลย ไหน แก ใครเฮ้ย แกไม่ตี โอ้โหนี่มือไม่ได้นะ ไอ้นี่เขารอบครอบ ลาลา ชื่อไอ้แหน่ใครคือไหนเนี่ยใครเอานั่น ใคร ตอบสิ แล้วใครส่งมาเนี่ย โรงงานว่าไงโอ้โห โอ้ยตายแล้วมั้ง แล้วกูไม่อ่านอ่ะ ว่านแล้วเนี่ยเขาส่งไม่หยุด มาแล้วมาหมดส่งเป็นได้ต่องเลยรวบเลยรวบเลยรวบเอ๋เป็นตัวไม่อ่านไปด้วยไม่อ่านแล้วทำไงอ่ะเป็นบทเปล่าเฮ้ยดูใช่ไหมไอ้งานมันเหมือนสัตว์เลื้อยคลานนะอยู่2 ต่อ 2ได้ไหมอยู่2 ต่อ 2ได้ไหมเราถามว่าม้วนแล้วรวบเลยม้วนเหรอม้วนใจม้วนใจแล้วรวบเลยม้วนแล้วรวบเลยเอาเลยนะฮะเอาเลยนะ เพื่อนรวบก่อนเดี๋ยวไม่เอา เฮ้ยอะไรครับมึงอะไรเนี่ย เดี๋ยวค่อยเอาของไปให้เขากิน รวบก่อนรวบเลยรวบสิรวบเลยนะ ชอบแล้วมันชอบ ถึงไงไอ้เป๋อะไรอ่ะไอ้ไงเจาะรูอีกแล้วไอ้สัญญาณไอ้แกหนีไปไหน เล่นน้อง